มาก็ได้ยุดเลยเดี๋ยวนอนไม่ได้แล้วคันไฟเบอร์นิดแป๊บเดียวชื่อเลยไม่ไปติดกันได้พี่วันนี้มีอูแดงช่วงลำเต็มปากเลย เม็ดนั้นก็ได้ไม่อยู่เนาะครับอันนี้เกี่ยวมามันขับเบ็บไหมครับใบดีครับใบดีแน่นอนครับแน่นอนนอนแน่ติดสติ๊กเกอร์เรือครับชื่อเรือครับแทนวิสิต7นะครับของเสียตุยครับไทยมารีนนะครับอยู่ไทยมารีนครับตอนนี้ติดทั้งลำเลยครับเป็นชื่อเรือนะครับเรือสีเทานะครับสีบลอนด์เทานะครับติดสติ๊กเกอร์สีขาวนี่นะครับสปีดโบ๊ทครับ3 เครื่องพรุ่งนี้มีติดแองกี้โบ๊ท3-4นะครับปูดแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันไม่แน่ว่าจะไปอะไรช่วยงานกันหวาอะไรแล้วสักรอบฮ่าครับเราติดจนชำนาญเลยนะครับเรือจับวางเลยนะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับไม่ฟื้นมีอยู่เรื่อยปีค่าประจำก็ปีไปอยู่เลยพอดีมีคนช่วยติดนะครับทั้งปีนี้เรามัดเลยไม่ไหวแล้วล่วงแก่แล้วนี่ลูกว่าเดี๋ยวติดเป็นไรว
นู้นก็ทำที่กันเดี๋ยวนะเขาตอนนี้คือเป็นพวกมือเดี๋ยวไปนั่นนี่ทำที่ไปน้องมันเลย ทำได้อะ ทำเรือตำรวจนั่นนะ นี่มากับนี่ลำเยอะเขาขึ้นมาทำที่มันเลยนี่ลำ โอ้ เก่า ครับเล่อะส่งไปให้พี่ทำมั่งก็ได้ ๆได้ครับเดี๋ยวพอได้ให้เดี๋ยวปล่อยส่งไปแบบนี้ก็ทำที่มันต้องทำสติ๊กเกอร์อยู่แล้ว โจทย์เต็มหมดไม่ติดติ๊กเกอร์มั้งอะฮะว่าโจทย์เต็มหมดไม่ติดติ๊กเกอร์มั้งอะ เรือยังไม่เจ้าพ้น เรื่องตั้งไว้ที่เชื่อเป็นใบไว้มีเจ้าของ อ๋อคือทำค่ายเลยเนาะดีเนาะแบบนั้นเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกข้างหนึ่งนะเดี๋ยวต้องไปวางก่อนถึงจะได้ถ่ายให้ดูนะครับเอาเลย